ริงๆแล้วผมเป็นคนค่อนข้างที่กลัวมากนะครับกลัวทุกเรื่องอะจริงๆแล้วผมตัดสินใจมาออกเดินทางมาได้ประมาณ18 วันแล้วก็ตั้งใจจะไปเที่ยวภาคใต้ทุกตัวนะครับก็คงอดไปได้ที่จะลงมาที่3 จังหวัดชายแดนนะครับสิ่งที่ผมแบบเลือกมาพักคืนแรกนะใน3 จังหวัดชายแดนก็คือน่าจะเป็นที่เบตงคือยอมรับว่าก่อนเข้ามาก็กังวลมากแต่พอได้เข้ามานะครับประมาณสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสวยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆคิดกันนะผมมีความสุขมากกับการเจอเพื่อนที่นี่ดูแลผมเป็นอย่างดีพาไปที่คนธรรมดาปกติไม่น่าจะได้ไปอาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวก็ได้แต่ผมเลยบอกว่าผมโคตรกลัวเลยอยากให้อยากแบบผมนะครับลองมาที่นี่ดูแล้วจะรู้ว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับมันสวยมากสวยจริงๆแล้วมีหลายๆที่แบบคุณอาจจะคิดว่ามันในชีวิตนี้คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นจริงถ้าคุณไม่ได้มาหรือคุณไปที่อื่นนะฮะมายะลามาการเดินทางนี่มายังไงครับผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆนะครับจากบ้านผมในพัทยากรุงเทพแล้วก็ลงทางที่เป็นภาคใต้มาเรื่อยๆครับลงมาฝั่งแบบเพชรบุรีประจวบอะไรเงี้ยครับก็แวะพักไปเรื่อยๆครับทุกหลายๆที่ส่วนใหญ่ก็เจอแต่คนดีๆนะครับที่เขาคอยให้ความช่วยเหลืออะไรครับแนะนำเรื่องที่เที่ยวที่กินผมก็รู้สึกว่าการเดินทางมันทำให้เราแบบเจอเรื่องใหม่ๆเจอคนดีๆนะครับเยอะมากขึ้นจนถึงที่นี่นะฮะเบตงผมก็คงต้องบอกว่าผมก็รักเหมือนที่คนอื่นเข้ามาแล้วเขาก็รักครับมาเที่ยวกันเยอะ